ผมจะบอกได้แค่เพียงไม่ต้องห่วงสำหรับงานฝีมืออันน่าถึงนี้เรื่องมันง่ายได้ไม่วุ่นวาย ไม่ต้องห่วงฉันก็แค่เหมือนน้อยธรรมดานั่นเธอเหรอไทก้าฉันกำลังร้องเพลงอยู่นะเธอเป็นอะไรของเธอโอเคขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจจะตะคอกใส่เธอเร็วเข้าหัวหน้าเปลี่ยนเธอให้เป็นแคทตี้แซมี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราแซมี่เธอร้องดังมากดังจนฉันได้ยินไปถึงหน้าปากซอยเลยทั้งหมดนี้เป็นแค่ฝันเหรอโธ่เธออยู่นั่นแล้วแท้ๆมัวน่าแล้วเธอก็มีบ้านแสนสวยจากนั้นเพกาก็มาทำลายทุกอย่างลงบ้านของโมอาน่าเหรอน่าสนใจนะเราลองทำกันได้นี่ว่าไหมจริงเหรอเฮ้ยรอฉันด้วยสิและก็แบบนี้โอ้ยไงคะทุกคนนี่ดูเหมือนกับบ้านของโมอาน่าหรือยังคะนี่ล้อเล่นหรือไงซูเราต้องสร้างให้มันจริงจังกว่านี้สิเอาแซมี่ก่อนอื่นเรามาเลือกขนาดของบ้านกันก่อนเถอะจ้าจริงเหรองั้นเอาแบบใหญ่ๆเลยโอเคเท่านี้พอไหมจ้าเพอร์เฟกต์กดไลค์ให้ซูซี่ของเราด้วยนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับบ้านทุกหลังคือรากฐานเราจะเคลือบมันด้วยกาวอเนกประสงค์นี่แล้วก็เพ้นสีเฮ้ต้องให้กาวแห้งก่อนนะโอ้นี่แน่เฮ้ดูสิมีคนจัดการเพนทุกอย่างแล้วล่ะแต่ฉันก็อยากทำนะโถแซมี่มาทำพื้นกันก่อนเถอะในบ้านของโมอาน่าควรต้องเป็นพื้นไม้เพราะงั้นเราเลยดัดแปลงมันมาจากแถบกระดาษโฟมระวังด้วยนะคะถ้าทำแบบนี้กว่าบ้านจะเสร็จคงต้องใช้เวลาเกือบ1,000 ปีเลยละมั้งอะไรเธอใช่ไหมที่แอบเพ้นสีก่อนหน้านี้เอาว้าวขอบใจจ้าทีนี้เราก็ติดแผ่นไม้ลงบนพื้นได้แล้ววันนี้ฉันมีผู้ช่วยดีจริงๆเธอจำได้ด้วยว่าต้องทำชิ้นส่วนเพื่อตัดฮะแล้วฉันล่ะขืนเธอมาช่วยแบบนี้เธอคงได้เด่นกว่าฉันในช่วงแน่มันจะเป็นแบบนั้นไม่ได้โซซี่ฉันอยากช่วยเธอมากๆเลยได้เลยจ้าฉันจะโชว์ให้ดูเองว่าผู้ช่วยตัวจริงเป็นไงแผ่นพื้นใหม่นี้จะดูดีกว่าถ้าเราทำให้มันดูเก่าฉันทำต่อไม่ไหวแล้วเก่งมากเลยจ้าแซมี่งั้นส่งมาให้ฉันนะทุกคนจำไว้นะคะว่าตรงนี้ควรใช้ขนแปรงที่แห้งผืนบ้านเสร็จแล้วเราก็จะทำผนังกันต่อค่ะฉันร่างแบบมาด้วยล่ะขอดูหน่อยสิแล้วนี่มันคืออะไรหรอมันคือวิหารแทนที่อันของกรีกโบราณยังไงล่ะแล้วเสาหินสูบ้านของเราต้องมีเสาหินด้วยเจ๋งเลยยุคกรีกโบราณสร้างมันขึ้นมาจากคอนกรีตแต่เราจะทำมันด้วยจุกไหมก๊อกเราแค่ต้องติดมันเข้าด้วยกันแบบนี้แล้วจากนั้นก็เพ้นสีและตรงนี้เราก็จะทาสีประดับด้วยเธอคิดว่าไงบ้างจ้าแซมี่เหมือนกันเลยดูสิฉันก็ทำมาด้วยฮะเธอทำมา2 เสาเลยเหรออะไรเนี่ยทำได้ไงกันก็เธอไม่มัวคุยกันเหมือนพวกเราไงจ๊ะและตอนนี้เราต้องมีขื่อเพื่อเชื่อมเสาหินเข้าด้วยกันนี่ใช่ไหมฮะมานี่นะพวกเราทำกันเองได้โดยไม่ต้องมีผู้ช่วยเลยแซมี่เธอแค่อยากช่วยไปขอโทษเธอเลยโธ่ก็ได้ฉันขอโทษหน่อยนี่เธอเอาล่ะคือเกือบเสร็จแล้วและอะไรต่อจ๊ะมามัดทำเป็นแพรแล้วใช้มันล่องไปเทปิติกันฉันชอบไอเดียนั้นนะก่อนอื่นเราจะยึดขื่อตรงมุมให้แน่นและเราก็จะติดมันกับเสาหินได้เย้ใช่ฉันก็ชอบเหมือนกันที่เหลือเราก็เลือกแบบข้างบนของหลังคาสู้สิดูสิว่าฉันได้อะไรมาโอ้ว้าวแล้วข้างในมีอะไรหรอไหนดูสินี่มันแบบร่างของหลังคาเอาล่ะมาจัดการกันเถอะที่เหลือเราก็แค่ต้องทาหลังคาทั้งหลังด้วยสีอะคริลิกโดยเราจะใช้สีเหลืองอ่อนฉันอยากทำด้วยจังขอบใจที่ช่วยนะจ๊ะสาวน้อยนั่นมันอะไรน่ะฉัน
คือผู้ช่วยหลักในช่องนี้ต่างหากเจ๋งเลย แซมมี่สุดยอดไปเลยจ้า เอาล่ะได้เวลาตกแต่งบ้านของเราแล้ว ดูสิฉันได้อะไรมา เอาเยี่ยมไปเลยสู้นั่นเตต้าเธอเหมือนในฝันฉันเลย ฉันคิดว่าในฝันเธอจะเป็นผู้กล้าหาญไม่ใช่เมือกปอดแหกแบบนี้ นี่หาว่าฉันขี้ขลาดเหรอฉันไม่กลัวอะไรทั้งนั้นแหละ จ้าแซมมี่เธอน่ะเป็นเมือกที่กล้าหาญที่สุดในโลกเลย นี่ล้อกันเลยใช่ไหมคะงั้นก็ทำทุกอย่างให้เสร็จคนเดียวไปเลย เอางอนซะแล้ว ทุกคนคะช่วยกดติดตามช่องของเราเพื่อช่วยฉันงอแซมมี่หน่อยนะคะ เฮ้ยแซมดูพรมนี้สิจ๊ะโอเคฉันจะสานตะกร้าใส่มะพร้าวด้วยนะว่าไงนะเอาจริงดิสูก็จริงสิจ๊ะเธอจำได้ไหมว่ามะพร้าวมีความหมายต่อชาวเกาะของโมอาน่ายังไง สัญญาทักเป็นเทพเพื่อหาปลาและน้ำก็ชื่นชำหวานลิ้นทิ้งไฟจุดไฟได้ความร้อนมาส่วนเนื้อนั้นก็หอมชวนกินพูดถึงมะพร้าวแล้วอุ้ยนั่นมันอะไรนะ ก็มะพร้าวไง แล้วเราก็ได้มา2 ตะกร้าเลย ฉันพร้อมที่จะแลกมันด้วยเปลือกหอยสวยๆของฉันเลย โอ้เกือบลืมไป ฉันมีกล่องวิเศษด้วย มาถูกันเถอะและทาดามันรู้เสมอว่าฉันต้องการอะไรงั้นเรามาติดมันลงบนหลังคากันเถอะ กล่องวิเศษเหรอเร็วเขาฉันถูกกันแล้วและตอนนี้ฉันก็ต้องการลูกอมไม่เห็นเวิร์กเลยสู่ เพราะลูกอมมันไม่จำเป็น แต่จำเป็นต้องทำงานให้เร็วขึ้นตั้งหากนี่ขนาดกล่องวิเศษยังรู้เลย เรามาติดใบไม้สวยๆหลากชนิดตรงนี้เพื่อเป็นการตกแต่งกัน และแน่นอนต้องมีดอกไม้เขตร้อนหอมๆด้วยนะ กลิ่นหอมจัง เอาแซมมี่และในที่สุดบ้านของโมอาน่าก็เสร็จแล้ว เราแค่จะต้อง อะไรอีกมาเล่นกับบ้านกันได้แล้ว ก็นี่มันบ้านของโมอาน่าแต่ไม่มีโมอาน่าว่าไหมเรามาแปลงโฉมเธอกันเถอะเราจะเริ่มจากการเปลี่ยนทรงผมของเธอ ผมแกลบแบบนี้ใช้ไม่ได้ผมเธอหยิกหย่อยจริงๆบางทีเราน่าจะรีดมันให้ตรงได้ หม่งเซอแซมม่วนมาแล้ว ฉันหมายถึงเครื่องหนีบผมจ้า ขอโทษทีนี่ครับคุณผู้หญิง ขอบใจนะ โอเคฮะนี่แหละใช่เลยเอาเธอน่ารักจังเลย กางเกงขาสั้นสีฟ้านี่ใช้ไม่ได้นะ ฉันขอแนะนำสีขาวแทน จัดไปจ้าคุณเจ้าพ่อแฟชั่น แล้วส่วนของเมคอัพล่ะคะคุณมองสิแซมม่วน สไตล์ดิสโก้แบบนี้ไม่เหมาะสำหรับเจ้าหญิงชาวเกาะของเรา จริงด้วยงั้นมาวาดหน้าเธอใหม่กัน ว่าแต่เราได้วาดหน้าตุ๊กตาใหม่กันบ่อยแล้ว รับชมวิดีโอพวกนั้นได้จากช่องของเรานะครับ ฉันชอบการวาดดวงตาใหม่มากไม่ว่าจะใช้ดินสอหรือสีเพ้นท์แล้วตอนนี้เธอดูเหมือนโมอาน่าหรือยังจ๊ะ ไหนดูสิที่จริงแล้วก็คล้ายๆอยู่นะ แต่ยังมีบางอย่างขาดไป เข้าใจแล้วเธอหมายถึงคลื่นและทรายนั่นเอง ไม่ใช่ เดี๋ยวเธอก็รู้ โอเค ฉันจะแต่งตัวให้เธอโดยเริ่มจากกระโปรงนี่เราต้องทำชายกระโปรงด้วย แค่ดึงได้ออกนิดหน่อยฮึบไม่ยากเลยละค่ะ ทีนี้เราจะพับครึ่งมันเพื่อทำเป็นชั้นของกระโปรง เร็วเขาสิเจ้าดินบ้า แซมมี่ทำอะไรเหรอจ๊ะ อย่ากวนฉันสิโต ดูลึกลับจัง แล้วฉันก็ทำแบบเสร็จแล้วล่ะ นี่ไงจ๊ะ ไหนลองใส่สิเยี่ยมเลย ทีนี้ฉันก็จะเพ้นสีแก อยู่เฉยๆนะอย่าขยับไม่ได้ยินว่าไง อีกแค่นิดเดียว และเจ้าหญิงน้อยของเราก็จะเสร็จแล้ว ฉันจะสวมสร้อยเปลือกหอยให้เธอด้วยแซมมี่เธออยู่ไหน มาดูโมอาน่าของเราสิจ๊ะ อย่าท้าเจ้าตัวดี โอ้ว้าว นี่เหรอสิ่งที่เธอทำเมื่อกี้ ฉันปั่นแล้วก็เพ้นสีพวกมันจากนั้นก็จับพวกมันมา ระหว่างรอแซมฟื้นมาดูงานฝีมือของเราใกล้ๆกันเถอะค่ะ
ไม่ได้เจ้าจะไม่มีทางได้หัวใจมหาสมุทรเธอรู้เธอคือใคร เราเขาเธอก็รู้ดินี่คือสูของฉันเอง เอาไว้แสมี่นั่นมันเนื้อเพลงจ้าหลังจากนั้นเทก้าก็ได้หัวใจของมหาสมุทรและกลายร่างเป็นเทพิติและทุกอย่างก็เริ่มสดใสขึ้นจบบริบูรณ์ ฉันสับสนนิดหน่อยนะทุกคนชอบวิดีโอของเราไหมครับถ้าไงก็ช่วยกดไลค์กันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะคะ แล้วเราจะมาเซอร์ไพรส์คุณด้วยงานฝีมือใหม่ๆ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายจ้า โอ้แม่เจ้า การผจญภัยเริ่มขึ้นแล้วย่อโอ้โหไปทางซ้าย แล้วก็ทางขวาโอ้โหเกือบคว่ำแน่อู้ เกิดอะไรขึ้น โถเอ้ยทำฉันตกใจหมดเลย ฉันไม่เป็นไรพี่สุชาติ งั้นนั่นมันอะไรล่ะ บอกหน่อยสิ อ๋อ คือฉันอยากลงไปใต้บาดาลแบบแจ็คสเปโร่นะสิ แต่แซมมี่เขาล่องเรือโจรสลัดไม่ใช่รองเท้าแตะสักหน่อยนะ ก็ฉันไม่มีเรือแบบนั้นนะสิพี่สุชาติ นายลืมลองว่าอ้าวแบบโจรสลัดเนื้อสหาย กัปตันอย่างฉันไม่ยอมสละเรือรองเท้าแตะเด็ดขาด แซม นายเองก็เป็นนักประดิษฐ์ ถ้านายไม่มี ก็สร้างมันขึ้นมาสิ จริงด้วย ฉันสร้างเรือไข่มุกดำได้เองนี่นาว้าฮ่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 าว้าฮ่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 า ไอ้กัปตันแซม ฉันพร้อมเข้าร่วมโลกแห่งงานฝีมือของนายแล้ว แซมมี่ดูสิ ฉันเตรียมชิ้นส่วนมาหมดแล้ว ได้เวลาเริ่มกันสักที ฉันจะประกอบทั้งหมดเอง ขอเวลา 5 นาทีนะ ขอบใจที่ส่งมาให้นะ เรามาเริ่มประกอบท้ายเรือกันเถอะ และขั้นแรกก็เรียบร้อย ไม่เห็นจะดูเหมือนเรือเท่าไหร่เลย เฮ้ยจะเอาไปไหนนะ ไปประกอบไง เดี๋ยวฉันจะโชว์อะไรให้นายดู นี่ไงแซมมี่ ตัวเรือเสร็จแล้ว เร็วเข้าเราต้องรีบทำเวลานะโอ้ฉันรอไม่ไหวแล้ว มาสมมุติว่ามันลอยบนฟ้าได้กันอู้หู และฉันก็มีกระดูกงูที่เรือทุกลำต้องมีเพื่อความมั่นคง เอาล่ะ มาติดตั้งกัน ไปกันเลย เยี่ยม ทีนี้เราต้องจัดการกับประโยงเรือ จะใช้อะไรดีล่ะแซมมี่ ผมนี่ไงล่ะ ฉันจะสอนมันเข้าไปเอง ฉันว่าไม่น่าจะช่วยอะไรได้นะ ลองวิธีอื่นกันเถอะ เราจะตกแต่งด้านข้างของเรือด้วยแถบกระดาษ โอ้ พี่สุชาติแน่ใจเหรอว่าทำคนเดียวได้อะ แน่ใจสิ ดูสิว่าฉันเปลี่ยนโฉมเรือเราได้ง่ายแค่ไหน พี่สุชาติไปกันเถอะ หมายถึงไปลอยกันวู้ ก็คลื่นไปเลยแซมมี่ ผมจะทำดาดฟ้าเรือให้เสร็จก่อนแซมจะกลับมา นี่คิดจะทำคนเดียวเลยเหรอ ไม่มีทางว้าฮ่าฮ่าฮ่าโอ้โทษที นี่พี่นายเหรอ งั้นฉันไปล่ะ ทีนี้เราต้องมีห้องเก็บเสบียง ในนี้จะมีของอร่อยหลายอย่างเลยล่ะ เยี่ยมฉันทำมาแล้วด้วยล่ะ ฉันจะหย่อนไปให้นะส่งมือมาสิพี่ เร็วสุดๆเลยแซมมี่ งั้นฉันจะติดมันให้เข้าที่เอง ฉันจะขัดดาดฟ้าเรือให้สะอาดแวววับเลยก็โยโฮโฮกะลาสีของข้า ถ้านายเป็นพันโรง งั้นฉันจะครองตำแหน่งกัปตันเองนะ ฉันขอเป็นกัปตันครึ่งหนึ่งด้วย งั้นเราต้องช่วยกัน มาเริ่มทำห้องพักกันเถอะ มันควรมีหน้าต่างด้วยนะ ก็นะแน่นอน ฉันก็คิดว่าเหมือนกัน ผู้ฝังที่รัก ในหัวข้อวันนี้กระผมจะมาพูดถึ วิ ง ธีสร้างเรือกับเมือกจอมจู้จี้ และนี่คือห้องกัปตัน เรามาติดตั้งหน้าต่างกัน พี่สุชาติ ฉันมีไอเดียดีๆ เรามาปรึกษากันเถอะอย่าไปไหนนะคะพี่สุชาติกับฉันได้ข้อสรุปแล้ว จากนี้ไป เขาจะต้องฝังฉันฮะอะไรเนี่ย ฉันจะจมน้ำแล้วช่วยด้วย
ใจเย็นแซมมี่ ฉันหั่นเสาของนายให้เป็นปืนใหญ่นะ ทีนี้เราก็ต้องเจาะรูมัน เฮ้ยเอามานี่ ขโมยอีกแล้ว แค่ไม่กี่ขั้นตอน ทีนี้เราก็ติดลงไปบนเรือได้แล้ว ฮ่าศัตรูเราเห็นแล้วต้องหนีกระเจิงแน่ เดี๋ยวแซมมี่ เรามีแค่อันเดียวแล้วมันยังไม่เสร็จด้วย ต้องแบบนี้สิ ไหนดูซิว่าเป็นไงบ้าง อืม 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 และนี่ก็ปืนใหญ่ทั้งหมด เยี่ยมเลย พี่สุชาติผู้โดยสารต้องใช้บันไดด้วยนะ หนังสือนี่ใช้ได้ไหม มันหนักไปหน่อยนะฉันจะตัดแท่งไม้พวกนี้ และจะใช้มันประกอบขั้นบันได นายต้องชอบแน่ ใช่ แต่พี่ลืมทำราวกันนะ เดี๋ยวก็มีคนตกลงไปหรอก แซมมี่ นายโอเคเป้า นี่เราบันไดมาแล้ว ฉันโอเค แต่ถ้าได้ตกลงในน้ำทะเลอุ่นๆก็คงดีกว่า นายแน่ใจหรอ ลืมเรื่องฉลามไปแล้วหรือไง มันมีอันตรายซ่อนอยู่ในน้ำนะ คุณครับช่วยติชมเรือของเราด้วย ฮะ คุณครับ พี่สุชาติเราอยู่ไหนล่ะ อยู่นี่แซมมี่ ฉันว่าแขกนายมาเร็วไปหน่อยนะ นายรู้ใช่ไหม แล้วเราก็ยังต้องทำบันไดเพื่อขึ้นไปแต่ละชั้นด้วย แบบนี้เหรอ โอ้ใช่ เป็นแบบที่เราต้องการเลย ฉันพร้อมช่วยเสมอ ทุกอย่างดูดีมาก ทีนี้ลองเดาดูสิแซมมี่ ชิ้นที่ถูกต้องคือชิ้นนี้ บิงโก นี่คือพวงมาลัยของเรือเรา ติดมันลงไป และพร้อมออกเดินทางได้ โอ้โห พี่สุชาติฉันมีของขวัญมาให้ ว้าว ให้ฉันเหรอ ขอบใจนะ เปิดเลยดีไหม โอ้ ไฟดาดฟ้านี่ เจ๋งไปเลย แล้วก็ติดตั้งปืนใหญ่ลงไปด้วยเลยดีกว่า เรียบร้อย เดี๋ยว นี่มันไม่ใช่อย่างที่คิดไว้นี่ แต่เถนตกพี่ใช้เวทมนต์ได้เก่งจริง อีกครั้งแล้วกันฮึโอ้ คราวนี้ได้ผลแฮะ เตรียมขึ้นเรือได้บุ้ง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  ๆ และฉันเสกฝนปืนใหญ่ได้ ว้าวเจ๋งเป้งเลย เท่านี้ก็พอสำหรับเรือจนสลัดแล้ว แต่มันดูจืดชืดไปนะ มาทำสีกันเถอะพี่สุชาติ งั้นก็ได้ ฉันว่าล้อเลื่อนน่าจะเป็นสีดำนะ ส่วนปืนใหญ่มาใช้สีทองแดงกัน แค่นี้จิบๆ จะระบายสีทั้งลำเลยไหมล่ะนี่สิ ศิลปะของจริง ไงครับ ผมกำลังทำใบเรืออยู่ และแซมก็สัญญาว่าจะช่วย เฮ้ช่วยอยู่แล้วนะ ดูแล้วทำตามนะ โอเค ถ้าติดผ้าตามแบบแล้วเราจะต้องเย็บมันเข้าด้วยกัน มาขยำผ้ากันหน่อยดีกว่า ให้แซมมี่ระวังหน่อยสิ แต่ที่จริงก็ดูดีเลยนะ ฉันยังมีอีกนะ แซมมี่วันนี้นายเจ๋งสุดๆ เราจะต้องติดตั้งมัน แต่ก่อนอื่นมาทาสีกันก่อน พี่สุชาติติดใบเรือตรงนี้ และก็ตรงนั้นด้วย ฮายกัปตัน แล้วนายทำอะไรอยู่ล่ะ ความจริง ฉันมีธุระให้ทำเพียบ เดี๋ยวพี่ก็รู้ เช่น จัดตารางต่อสู้กับปีศาจทะเล ไม่ใช่นาย มันต้องตัวใหญ่กว่านี้ แต่ก็ไม่ใช่นาย ฉันจะต้องความอสูรที่น่ากลัวที่สุด ช่วยด้วย
แซมมี่ ฉันทำเสร็จแล้ว มาดูผลงานชิ้นเอกนี่สิ แล้วฉันก็ทำช่างเถอะโอ้ขอบใจนะ ฉันทำเจ้านี่มาด้วย ดูสิ ว้าว เชือกขึงใบเรือนี่ ขอบใจนะ โอ้โพไซดอน ได้โปรดช่วยข้าที จงมอบชีวิตให้สิ่งนี้ด้วยโอ้ได้ผล เรือเกือบจะเสร็จแล้ว แต่ผมว่ายังมีอะไรขาดไปนะ อ่าฮะโอ้แม่ย่านางเมดูซ่าเพอร์เฟกเลยโถแซมมี่ อุ๊ยโทษทีสว่างไป ติดตั้งไว้ที่หัวเรือตรงนี้ เอาล่ะ มาชื่นชมเรือแบล็กเพร์ลกัน ทิ้งสมอได้ กัปตันแซมพร้อมผจญภัยแล้วยูโฮโฮ เอาล่ะกัปตัน พวกเราออกเดินทางกันได้แล้ว เอ้าฉันว่าฉันชักเมาเรือแล้วสิ ยินดีด้วย นายค้นพบเกาะใหม่แล้ว เราโชคดีจริง เรือนี้เป็นผลงานชิ้นโบแดงของฉันเลย ๆบายบายครับทุกคน กดติดตามช่องเราด้วยนะ และในฐานะโจรสลัดผมขอจิ๊กไปนะ กดไลค์กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย พี่สุชาติกลับมานะ รู้ไหม ฉันเป็นเมือกฟองน้ำได้นะ แบบเมือกที่อาศัยอยู่ใต้ทะเลไงทำไมเขาถึงใส่กางเกงทรงสี่เหลี่ยมนะ แล้วถ้าฉันใส่กางเกงทรงกลมล่ะ ฉันก็น่าจะเด่นได้เหมือนกัน เมือกฟอกกางเกงกลม ฟังดูเจ๋งไหมล่ะ สูสีทางนี้ทางนี้ ขอโทษที่ขัดจังหวะนะ คือว่าเรากำลังจะถ่ายทำงานฝีมือชิ้นใหม่กันแล้ว แต่ฉันยังไม่มีไอเดียอะไรเลย แต่ฉันมีนะ เธอควรรับตังค์ฉันบ้างนะ ดูนี่สิ ยูฮูเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ อย่าเพิ่งกัปตันสูสีช่วยเอาของอื่นๆตรงนั้นมานี่ทีสิ ไงคะทุกคนแซมมี่แอบเคืองสปอนบ๊อบนิดหน่อย แต่ก็ต้านทานเสน่ห์ของเขาไม่ได้เหมือนกัน กระดาษวาดสีน้ำเหรอ เรากำลังจะวาดรูปทิวทัศน์ทะเลเหรอ ก็ใกล้เคียงจ้าเรากำลังจะทำไลท์บ็อกซ์ที่มีตัวการ์ตูนจากเรื่องสปอนบ๊อบข้างในกันจ้า คุณรู้หรือเปล่าว่าใครจะเป็นตัวแรก ลองใช้สัมผัสที่ 6 ดาวดูสิ นั่นมันง่ายไปไหม งั้นลองเดาตัวละครฉันสิ ฉันว่าถ้าไม่สควิดวอร์ดก็ต้องเป็นแพทริกบิงโก โอเค มันก็ยังง่ายอยู่ แต่ฉันยังมีที่สำหรับตัวการ์ตูนอีกตัวบนกระดาษของฉันอยู่นะ สปอนบ๊อบอาศัยอยู่กับสัตว์เลี้ยงหอยทากทะเลที่ชื่อแกรี่ เรามาวาดเขาลงบนกระดาษกันดีกว่า พ่อเอกฉันกำลังวาดตัวการ์ตูนโปรดตรงนี้เหมือนกัน งั้นทำไมเราไม่วาดให้เสร็จแล้วโชว์ให้ดูพร้อมกันซะเลยล่ะ เอาเลยนะ โอ้ ทวาดแพลงก์ต้นด้วยเหรอเนี่ย สุดท้ายเขากับแพทริกก็เข้ากันได้สักที เรามีภาพวาดที่เสร็จไปแล้ว2 ชั้น งั้นเรามาตัดกันเถอะ ตัดเลยชับตัดให้ขาดเลยชับ ฟังดูน่ากลัวจัง แต่ไม่ต้องห่วง สูแค่ตกแต่งรูปร่างกระดาษเท่านั้นเอง จากนั้นเราก็จะผสมทุกชั้นที่เป็นตัวการ์ตูนเพื่อให้ได้ภาพแบบ3 มิติขึ้นมา งั้นมาเพิ่มการ์ตูนอีก 2 ตัวกันเถอะ จักรวาลแห่งสปอนบ๊อบคงว่างเปล่าแน่ถ้าขาดพวกมันไป มีอะไรน่ะบนกระดาษเหรอเสาไซอี้หยุดเดี๋ยวนี้นะ อุ๊ยโทษทีจ้ะฉันจดจ่อกับการตัดกระดาษมากไปหน่อยนะ ทุกคนดูกลุ่มตัวการ์ตูนที่น่ารักของเรานี่สิคะ แต่ตัวการ์ตูนหลักบางตัวยังหายไปนะ เรียกหน่วยค้นหาด่วน สมาชิกทีมแรกอยู่นี่แล้วจ้ะ งั้นมาหา SpongeBob SquarePants ของเรากัน เห็นตกเขากำลังปรากฏตัวแล้ว
หวัดดีคู่ปรับใต้น้ำของฉัน อย่าเพิ่งมาสู้กันตอนนี้นะ มาลงสีแซนดี้ชีคกันเถอะ ไงจะแซนดี้ อุ๊ยรอแป๊บนึงนะ ฉันต้องไปเอาอะไรบางอย่างก่อน นี่คือกางเกงสี่เหลี่ยมที่เป็นเอกลักษณ์ ทุกคนอยากได้แบบนี้บ้างไหมล่ะคะ ถ้าอยากได้ก็กดไลค์ด้วยนะ แล้วกดติดตามเพื่อให้กำลังใจแซมเมื่อกางเกงกลมด้วยนะ แซมมี่ทำไมเธอต้องใส่ชุดนี้ด้วยล่ะ มันเป็นเทคนิคทางศิลปะของฉันในการวาดแสงและเงาลงบนชุดของแซนดี้ ไอเดียดีนี่ ทุกคนคะเราเกือบเสร็จแล้วล่ะ ระบายต่อไปเรื่อยๆเลย สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดสควิดวอร์ดเพื่อนบ้านขี้บ่นของเรา ทุกคนชอบปลาหมึกกันไหมคะ หรือบางทีแค่ชอบสควิดวอร์ดเท่านั้น โอ้แม่เจ้าซูซี่ ฉันเจอศัตรูตามธรรมชาติของฉันแล้วแพทริกนั่นเองเขาสีชมพูนี่ฉันก็ได้ยินมาว่าปลาดาวก็เหนียวหนุบหนับเหมือนกัน ข้าแต่เขาที่บิดาบ้าแพทริกเขาอาศัยใต้ทะเลจ้าใจเย็นแล้วมาช่วยฉันลงสีดีกว่านะ โอเคตาดาดีตาดาดาฉันจับตาดูนายอยู่นะตาดาดา ไงมิสเตอร์แครบไงสปอนบ๊อบเรามาจัดปาร์ตี้ใต้น้ำกันเถอะ พวกนายเสร็จแน่แต่ตอนนี้พวกนายไม่ได้อยู่ใต้น้ำอีกต่อไป หรือแซมเมือกมุ้งมิ้งอาจจะช่วยเราได้ โอเคก็ได้ซูซี่ส่งดินสอมาให้ฉันทีสิฮู้หญ้าทะเลจะช่วยเปลี่ยนบรรยากาศได้ มันดำลงไปใต้น้ำด้วยกันเถอะทุกคน เราจะใช้กันไกลและตัดหญ้าทะเลออกมางดงามจริงๆ เฮ้เธอทำได้ไงซูซี่รอฉันด้วย ชิ้นของฉันมันยากไปหน่อยนะ ไม่ต้องรีบหรอกจ้างั้นฉันจะลงสีทะเลส่วนของฉันไปก่อนแล้วกันนะ มาเริ่มกันที่ห่วงชูชีพกัน ดูสิทุกคน นี่คือชื่อบ้านเกิดของสปอนบ๊อบที่ชื่อว่าบิกินี่บอททอมล่ะ สงสัยจัง ถ้าอย่างนั้นเราก็อาศัยกันในบิกินี่ท็อปนะสิ ยินดีต้อนรับสู่บิกินี่บอททอมค่ะ เราย้ายมาใต้ทะเลกันแล้วทุกคนมากับพวกเราสิ เดี๋ยวก่อน มีบางอย่างโผล่ขึ้นมาตรงนั้นอ่า โอ้แม่เจ้ามันดูเหมือนในซีรีส์แม่เลย แต่พวกมันดูแบบว่าแบนๆนะ ไม่เป็นไรจ้ะสำหรับเรื่องนี้ฉันขอคำแนะนำมาจากครูของฉันได้ เธอหมายถึงใครหรอ ท่านอาจารย์คะช่วยชี้ทางให้กับฉันด้วยเถิด ไม่เอานะซูซี่ฉันก็ไม่ใช่ศิลปินที่เก่งกาจอะไรสักหน่อย นี่ไงวาดเส้นสีส้มลงไปเพื่อเพิ่มผิวสัมผัสให้กับสับปะรดขึ้นมา เข้าใจละลายเส้นสีส้มตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ แล้วไงต่อจ้า มีสมาธิหน่อย บ้านนั้นทำมาจากหินนะ แต่ฉันยังไม่เห็นหินสักก้อนเลย โอเค งั้นฉันจะเพิ่มพื้นผิวและแสงเงาลงไปแล้วกัน แย่มากๆ เติมเงาลงไปตรงนี้ด้วยสิมัวรออะไรอยู่ล่ะ เร็วๆเข้าสิ งั้นเรามาใช้เวทมนต์กันดีกว่า แบบนี้แหละที่ฉันต้องการ อุ๊ย เมืองกระดาษของเราบอบบางจัง แค่ลมพัดนิดเดียวก็ล้มลงซะแล้ว งั้นฉันจะจัดการบ้านเอง ส่วนเธอก็จัดการกับโครงสร้างไปนะ ฉันได้ส่วนที่ยากที่สุดเลยขอบใจนะแซมมี่ แผ่นโฟมคงพอช่วยได้ ไม่ต้องขอบใจฉันหรอกนะ ความจริงก็ฟังดูดีนะ ทุกคนเรากำลังจะทำขาตั้งโฟมสำหรับชั้นพวกนี้กันค่ะ ก่อนอื่นเราจะวาดโครงร่างของขาตั้งก่อน งั้นก็มาเริ่มกันเถอะ หลังจากวาดเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคือตัดตามแบบออกมา ฉันทำเสร็จแล้ว ระวังด้วยซูซี่ ดูแลมือที่แสนเชี่ยวชาญของเธอให้ดีนะ ขอบใจนะแซมมี่ ทุกคนก็ควรระวังด้วยนะ มีดคัตเตอร์เนี่ยคมมากๆเลยล่ะ เห็นตกภูเขานี่รูปทรงดูพิลึกจังงั้นเรียกมันว่าศิลปะสมัยใหม่ แล้วเอาไปขายกันดีกว่า ฉันไม่แน่ใจว่ามันจะประสบความสำเร็จหรอกนะ แต่ไลท์บ็อกซ์เป็นอะไรที่สำคัญมาก และชั้นแรกของเราก็ติดกาวกับขาตั้งเรียบร้อยแล้ว แต่การทำขาตั้งสำหรับสาหร่ายนี่มันยากนะเธอคิดว่าไงล่ะซู ก็ใช่ แต่เราก็ต้องทำมันอยู่ดีแหละ เอาแล้วนะ เราจะติดชั้นของสาหร่ายลงไปที่ขาตั้งโฟม และก็เรียบร้อย ดูสิคะ เยี่ยมไปเลย แล้วพลเมืองในบิกินี่บอททอมล่ะ พวกเขายังโยกเยกอยู่นะ ไง
ายนิดเดียว เราก็จะทำขาตั้งให้พวกเขาด้วย ระวังนะซูซี่ช้าๆหน่อยฉันโยเธอทำได้เรามีตัวการ์ตูนเหลืออีก2 ชั้นโชคดีนะ นี่เธอจะหนีไปอีกแล้วเหรอ อย่าไปนะ กลับมาก่อน ไม่นะเมื่อพร้อมปฏิบัติงานเสมออีกนิดนึงเรียบร้อย ทุกคนทั้งหมดเรียบร้อยแล้วได้เวลาประกอบทุกอย่างเข้าด้วยกันแล้ว ก็ปิดไฟได้ว่าแต่ว่าเราจะวางมันไว้ตรงไหนดีล่ะ ก็ต้องเป็นก้นทะเลอยู่แล้ว แต่ก่อนอื่นมาทำตรงนี้กัน ฮ่าฮ่าฮ่าเธอชอบแบ็คกราวด์ดีมาก ไม่อะสุรากำลังจะกลับไปเป็นนางเงือกแล้ว เธอโชคดีแล้ว นี่ไง ฉันสุดท้ายพร้อมปะการัง ฉันอดไม่ได้นะ เยี่ยมมากเลยจ้าแซมมี่ มันเข้ากับสิ่งแวดล้อมนี้เป๊ะเลย ทุกคนคะ อย่าวางแต่ละชั้นให้ชิดกันมากไปนะคะ แล้วก็แผ่นโฟมเพิ่ม แล้วนี่ก็ไฟกระพริบ ยืดแถบไฟ LED ไปให้ทั่วทั้งไลน์บ็อกซ์และอย่าลืมติดกาวด้วยนะ ดันสิสูดันอีกนิดนึงเอาล่ะ พอแล้วแล้วไงต่อ มันง่ายมากๆเลย แล้วเราก็จะทำซ้ำขั้นตอนเดิมไปจนเสร็จ โอ้แม่เจ้า เราไม่รู้ว่าจะจบตรงไหน ฉันหมายถึงที่ด้านหลังของกล่องน่ะ โอ้ไม่นะ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงดีล่ะ ไม่ต้องห่วงคุณผู้หญิง ฉันเป็นศิลปินเมือกเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ที่เธอต้องการ ขอบใจจ้ะแซมมี่เธอเป็นฮีโร่ตัวจริงของฉันเลย ทุกคนคะ มาจัดการแต่ละชั้นที่เราทำไว้แล้วให้เสร็จกันเถอะ คุณคิดว่าแซมจะวาดอะไรมาเป็นภาพแบ็กกราวด์หรอคะ นี่ไงที่ฉันทำมานี่เราอยู่ใต้ท้องทะเลจริงๆได้ไงเนี่ย ไปทางขวาอีกนิด เอาละขยับมาหน่อย โอเค อีกนิดนึง ทีนี้ก็อ่าฮะเยี่ยมมาก เธอทำเสร็จหรือยัง ฉันถือผนังนี้ไว้ตลอดไปไม่ได้หรอกนะ แป๊บนึงนะจ๊ะ ทุกคนถ้ามีปัญหาเรื่องการต่อไฟก็ขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำให้นะคะ ฉันเปลี่ยนใจแล้ว ฉันไม่อยากอาศัยใต้ทะเลอีกต่อไปแล้วล่ะ แต่ปาร์ตี้ใต้ทะเลที่บิกินี่บอททอมเป็นอะไรที่ห้ามพลาดเลยนะ ใช่จริงของเธอ งั้นมาทำงานให้เสร็จแล้วเราก็ไปเต้นกันทั้งคืนเลยแล้วกัน มาติดผนังกระจกลงไปในงานของเราดีกว่า มันจะได้เหมือนกับตู้ปลาไง อย่าลืมตกแต่งด้วยกระดาษด้วยนะ การประลองรอบสุดท้ายเริ่มขึ้นแล้ว ใครจะเป็นผู้ชนะ SpongeBob SquarePants หรือแซมเมือกมุ้งมิ้งกางเกงกลมผู้หญิงใหญ่กรรมการเลือกสิ SpongeBob ผู้โด่งดังไม่พ่ายแพ้ใคร วันนี้ฉันโชคไม่ดีนะฮะนี่มันหมายความว่าไงเนี่ย ก็หมายความว่าเธอน่ะยอดเยี่ยมในแบบของเธอแล้วนะสิ ถ้างั้นกดไลค์ให้ด้วยนะทุกคน ฉันดีใจมากเลย แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ